ช่วงข่าวเด่นประเด็นเด็ดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 แต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่งและคาดว่าฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม 2569 ซึ่งดร.สุกัญญานี ยะวินชาญอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าหลังจากเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะเผชิญกับพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ 2569 จึงขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับอาคารบ้านเรือนป้ายโฆษณารวมถึงพื้นที่การเกษตรสำหรับฤดูร้อนปี 2569 โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงเมษายนอากาศจะร้อนจัดกว่าปีที่ผ่านมาอุณหภูมิสูงกว่า 42 องศาเซลเซียสพื้นที่เฝ้าระวังได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางและตากจึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อนหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงที่มีความร้อนสูงและเสี่ยงโรคลมแดดระมัดระวังอัคคีภัยและไฟป่าส่วนเกษตรกรขอให้เตรียมความพร้อมดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงแดดจัดและจิบน้ำทุก 20-30 นาทีดูแลพืชให้คลุมดินรดน้ำช่วงเย็นระวังการระบาดของเพลี้ยไฟและไรแดงการดูแลสัตว์น้ำสะอาดต้องเพียงพอระบายอากาศได้ดีและการดูแลสัตว์น้ำเติมน้ำให้ลึกเพิ่มออกซิเจนในน้ำพร้อมติดตามประกาศเตือนภัยและพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือสายด่วน1182ตลอด 24 ชั่วโมงช่วงข่าวเด่นประเด็นเด็ด